ายการเสียงประชาชนเปลี่ยนประเทศไทยยังคงร่วมฉลองพุทธชยันตี 2,600 ปีแห่งการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้านะคะพวกเราพยายามที่จะทบทวนสิ่งที่พระพุทธองค์ทรงตรัสรู้และมอบไว้ให้เป็นมรดกแก่ชาวพุทธทั่วโลกรวมทั้งชาวพุทธในสังคมไทยด้วยค่ะพระพุทธองค์ทรงใช้เวลาถึง 45 พรรษานะคะในการเผยแพร่คำสอนที่พระองค์ทรงตรัสรู้ค่ะคงจะไม่ใช่เรื่องง่ายที่ชาวพุทธอย่างเราจะสามารถเข้าใจทุกเรื่องและรู้ทุกอย่างที่พระองค์ทรงได้สอนมานะคะแต่เพื่อที่จะพยายามทำความเข้าใจให้ได้มากที่สุดค่ะเราเลือกใช้เวลาในเย็นวันหนึ่งที่พุทธคยานั่งลงแล้วสนทนากันเกี่ยวกับพระพุทธเจ้าและพระพุทธศาสนาของเราค่ะพระอาจารย์คะพุทธคยาในวันนี้เนี่ยค่ะยังสามารถที่จะบอกอะไรกับชาวพุทธได้อะคะเกี่ยวกับเรื่องของการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้านะคะพระพุทธศาสนาของเรานี่หลัก5อย่างนี้มันจะชัดเจน1คือการเวลา 2,555 ปีนี้คือพศนี้หรือ 2,600 ปีแห่งพุทธยันตีแห่งการตรัสรู้สัมมาสัมโพธิญาณว่าโดยการเวลาในสามัญสำนึกของมนุษย์เหมือนนานแต่สำหรับนักโบราณคดีนักธรณีวิทยานิดเดียวเขาขุดค้นได้2ตำราอ้างอิงโดยเฉพาะหลักพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าคำสอนที่พระองค์วางเอาไว้เนี่ยที่บันทึกไว้นี่บอกว่าประดุจใบไม้กำมือเดียวที่ยังไม่ได้สอนมีอีกมากมายฉะนั้นทุกหลักคำสอนที่เราประพฤติปฏิบัติกันอยู่สามารถทำให้โลกร่มเย็นเป็นสุขนี่ก็พิสูจน์ได้หมดเพราะว่าหลักคำสอนนั้นมันเป็นสากลไม่ใช่จะพิสูจน์ไม่ได้ตามสิ่งที่ปรากฏเห็นเป็นหลักฐานอย่างเช่นองค์พระเจดีย์อย่างนี้แล้วก็พุทธสถานต่างๆที่ทางเราได้ไปเดินทางไปชมมาเหล่านี้ก็เป็นหลักฐานที่ปรากฏเห็นเรียกว่าด้วยตาเนื้อของเรายังไม่ถึงกับตาไหนทางกายภาพพอเห็นปุ๊บเราก็ใคร่ครวญพิจารณาสิ่งที่ปรากฏเห็นเป็นหลักฐานมีมาตั้งแต่สมัยใดก็สามารถโยงใยไปทางด้านประวัติศาสตร์ทางด้านโบราณคดีนี่คืออย่างที่3สิ่งที่ปรากฏเห็นเป็นหลักฐานก็มีนักวิชาการที่เขาศึกษาสำรวจแล้วก็เขียนบันทึกไว้เป็นระยะว่ามีมาแต่ไหนพศใดอย่างนี้อย่างที่ท่านบอกว่ามีสิ่งที่ปรากฏเป็นหลักฐานอันนี้ชัดเจน4พยานบุคคล4คือพยานบุคคลยังมีชีวิตอยู่กันถึงป่านนี้เหรอคะมีพยานบุคคลคนแรกที่เป็นอุปชาคือพระพุทธเจ้าคนแรกที่ตั้งให้มีภิกษุบริษัทคือพระพุทธเจ้าตั้งให้มีภิกษุณีบริษัทคือพระพุทธเจ้าตั้งให้มีอุบาสกบริษัทคือพระพุทธเจ้าตั้งให้มีอุบาสิกาบริษัทคือพระพุทธเจ้าตอนนี้บริษัททั้ง4เรายังมีครบนะยังไม่ได้สูญหายไปจากโลกเลยนะภิกษุบริษัทก็ยังอยู่อย่างอาตมานี่เป็นภิกษุอาจารย์นวลนี่เป็นอุบาสกบริษัทโยมแววเป็นอุบาสิกาบริษัทแต่ภิกษุณีบริษัทบ้านเรามีน้อยยังมีอยู่ที่ศรีลังกายังมีอยู่ที่เกาหลียังมีอยู่ที่เวียดนามอีกเยอะพม่าก็มีเยอะอันนี้ถือเป็นพยานบุคคลที่ยังไม่เคยสูญไปจากโลกเลยใช่ 2,600 ปีไม่เคยสูญอาจารย์คะอาจารย์ประมวลคะโอกาสนี้เนี่ยเป็นโอกาส 2,600 ปีแห่งการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าเราฉลองพุทธชยันตีกันแล้วเราก็มีโอกาสดีมากที่ได้มีโอกาสมานั่งสนทนากันในบรรยากาศของสถานที่ที่เป็นสถานที่ตรัสรู้ของพระพุทธองค์เมื่อ 2,600 ปีที่แล้วถ้าอยากจะขอคำอธิบายจากทั้งสองท่านนะคะว่าการตรัสรู้ของพระพุทธองค์มีความหมายอะไรหรือว่ามีความสำคัญในแง่ไหนที่จะทำให้เราฉลองพุทธชยันตีโดยที่ไม่ใช่เพียงแค่พิธีกรรมในการจัดวาระการเฉลิมฉลองที่ใหญ่โตหลายแห่งหลายโอกาสในประเทศไทยเนี่ยความหมายสำคัญน่าจะเป็นการที่เข้าถึงสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้และสอนสิ่งนั้นคืออะไรคะได้โปรดอธิบายด้วยค่ะสิ่งที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ที่นี่ให้สั้นที่สุดก็คือพระองค์บอกทางพ้นทุกข์บอกทางหมดปัญหาเพราะว่าที่เราปรารถนาไม่ว่าจะอยู่กี่ยุคกี่สมัยอยากพ้นทุกข์อยากมีชีวิตอย่างไม่มีปัญหาใช่ไหมนี่แหละคือที่พระองค์ค้นพบแล้วที่
จะไม่ให้มีทุกข์เกิดอีก ที่จะไม่ให้มีปัญหาเกิดอีก นี่คือที่ตรงเนี้ย ค่ะ สัมมาสัมโพธิญาณคือการรู้วิธีไม่ให้มีทุกข์ ค่ะ ไม่ให้มีปัญหา นี่คือสุดยอดปรารถนาของมนุษยชาติที่พ่อเราองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยจึงต้องยอมสละเวียงวัง ต้องยอมลำบากค้นหาทิศทางไหนวิธีใด จนที่สุดพระองค์ก็มาได้รู้ที่นี่ ค่ะ ว่าวิธีที่จะหมดปัญหาก็คืออะไรก็คือรู้ซะแล้วก็ละเหตุมันซะแก้ซะมีวิธีแก้ซะนี่คืออริยสัจสี่ ค่ะ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ค่ะ นี่คืออยากให้ชาวพุทธเราได้รู้จักเลยนะ ค่ะ มันเป็นธรรมะที่จำเป็นที่ชาวพุทธจะต้องรู้ทุกเพศทุกวัย ค่ะ ทุกหน้าที่โดยซ้ำไป เหมือนกับที่เรียนมาเลยค่ะพระอาจารย์คะถามว่าพระพุทธเจ้าตรัสรู้อะไรในห้องเรียนก็จะบอกเราว่าพระองค์ท่านตรัสรู้อริยสัจสี่แต่ว่ายังไงมันก็ไม่ถึงมันก็ไม่ถึงในจิตใจที่จะเอาไปเข้าใจแล้วก็เอามาเป็นหลักในชีวิตที่จะปฏิบัติได้ตามวิธีนั้นจริงๆเพราะฉะนั้นมันเหมือนกับว่ามันมีปมอะไรบางอย่างที่ทำให้ที่กั้นระหว่างสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้กับคนธรรมดาอย่างเราในยุคนี้อาจารย์ประมวลมองปมนั้นน่ะยังไงคะปมนั้นมันคืออะไรคะอาจารย์ช่วยแก้ปมนี้ ถ้าเราจะพูดสั้นๆ พูดถึงรายละเอียดของคืนวันเพ็ญวิสาขะที่พระพุทธเจ้าคือพระมหาบุรุษของเราได้กลายเป็นพระพุทธเจ้านะครับและสมัญญานามอีกอันหนึ่งก็คือพระชินะก็คือผู้ชนะมารแม้กระทั่งที่เรามาเฉลิมฉลองที่เรียกว่าพุทธชยันตีก็คือการเฉลิมฉลองชัยชนะของพระองค์ที่เหนือมารนะครับผมเข้าใจว่าสิ่งที่ชัดเจนในคืนวันเพ็ญเดือนวิสาขะณที่นี้นะครับเมื่อ 2,600 ปีมาแล้ว ถ้าเราไปศึกษาเราจะพบถึงความหมายว่าพระองค์ได้รู้อะไรบ้างในปฐมยามในมัชฌิมยามและในปัจฉิมยามในช่วงปัจฉิมยามเนี่ยนะครับเป็นช่วงที่พระองค์ทรงบรรลุญาณที่เรียกว่าญาณซึ่งเรียกว่าอาสวัคคยญาณซึ่งเป็นปัจจุบันสนังสยานคือญาณที่เกิดขึ้นจากการที่จิตอย่างถึงสภาวะธรรมที่เป็นปัจจุบันและทำอาสวะมลทินในสิ้นไปนะครับตอนนั้นนะครับเมื่อพระองค์ทรงบรรลุอาสวัคคยญาณก็พอดีกับเวลารุ่งสางพระอาทิตย์ก็ส่องสว่างความมืดแห่งราตรีการก็ปราศนาการหายไปเป็นสิ่งที่เป็นอุปมาเห็นถึงความมืดในพระทัยของพระมหาบุรุษเองก็จะหมดสิ้นไปเช่นเดียวกันมีพระโพธิญาณเกิดขึ้นผมเข้าใจว่าสิ่งที่เราศึกษาจากพระคัมภีร์ถ้าเมื่อใดที่เรากลับมาสู่ประเด็นที่เราพูดประเด็นที่5เมื่อตะกี้สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ศึกษาเพียงเพื่อจะคิดตามแต่สิ่งเหล่านี้ต้องศึกษาในความหมายทำให้เราเกิดความรู้ตามพระองค์ทีนี้การจะรู้ตามพระองค์ต้องเข้าใจนะครับว่าไม่ใช่เป็นความคิดที่เป็นอตีตังสยานหรือเป็นอนาคตังสยานแต่ต้องเป็นปัจจุบันสนังสยานไม่ใช่คิดตามไม่ได้คิดตามแต่ต้องรู้ตามต่างกันครับเพราะถ้าเราคิดได้สารพัดเรื่องครับเราคิดได้ว่าอริยสัจมี4 ข้อแต่งไปเรื่อยๆแล้วรู้ตามล่ะคะรู้ตามก็คือพระองค์รู้เราก็รู้รู้แบบเข้าใจด้วยรู้แบบที่พระองค์รู้แล้วที่เราเป็นกันอยู่นี่คือเราคิดตามหรือเรารู้ตามสงสัยเดาเอาว่าคงจะเป็นการคิดตามเราคิดตามว่าอริยสัจมี4 ประการทุกสมุทัยนิโรธมรรคอันนี้คือจำด้วยใครเขาอธิบายได้หมดแต่ยังไม่รู้ แล้วการรู้ตามของอาจารย์ประมวลล่ะคะรู้ตามพระพุทธเจ้าแบบไหนคะสำหรับอาจารย์ประมวลคือเวลาเราพูดถึงทุกข์มีอยู่2 ส่วนที่ต้องทำความเข้าใจนะครับทุกข์ในฐานะที่เป็นสภาวะทุกข์นั่นก็คือกฎเกณฑ์ตามธรรมชาติทุกข์ที่เป็นสภาวะของโลกที่มีอยู่โดยปกติร้อนหนาวนะครับมืดสว่างแต่ทุกข์อีกส่วนหนึ่งคือทุกขเวทนาพระพุทธองค์ตอนที่พระองค์เสด็จออกมาพิเนศกรมคือตอนนี้ยังเป็นเช่าชายพระองค์เกิดความทุกข์ขึ้นมาเมื่อเห็นคนแก่คนเจ็บและคนตายด้วยความดำริว่าพระองค์ก็ต้องเป็นเช่นนั้นเช่นเดียวกันความบั่นกลัวความแก่ความเจ็บความตายพระองค์มีสติปัญญาพอที่จะรู้ว่าน่าจะต้องหาทางข้ามพ้นสภาวะนี้ให้ได้แต่ประเด็นที่เราต้องพูดกล่าวกันก็คือเมื่อพระองค์ตรัสรู้แล้วเนี่ยครับพระองค์สามารถข้ามพ้นทุกข์ได้โดยที่สภาวะทุกข์ยังมีอยู่ดุจเดิมเดี๋ยวจากนี้ไปเราจะไปสู่สถานที่อื่นพระพุทธองค์ก็เสด็จดับขันธปรินิพพานเหมือนกับพวกเราทุกคนที่ต้องตายแต่ปัญหาที่มันมีอยู่ในปัจจุบันคือทุกขเวทนาที่พวกเราเมื่อเกิดสิ่งที่เรียกว่าสภาวะที่อยู่รอบตัวแล้วเราทำใจของเราไม่ได้เพราะเรามีความอยากความต้องการที่ไม่อยากให้เป็นเช่นนั้นความกลัวนี่คือความหมายที่ผมเข้าใจว่าพวกเราทุกคนที่เป็นพุทธบริษัทนะครับถ้าเข้าใจประเด็นนี้และเราก็จะสามารถทำความกระจ่างในประเด็นนี้ได้ว่าสิ่งที่เป็นเงื่อนไขของโลกเราเปลี่ยนแปลงไม่ได้กลางวันยังเป็นกลางวันกลางคืนยังเป็นกลางคืนแต่เราจะสามารถทำกลางวันได้มีคุณต่อชีวิตเราทำกลางคืนได้มีคุณต่อชีวิตเราได้เราไม่นอนสะดุ้งกลัวในเวลากลางคืนยามมืดใช่ไหมครับเราสามารถใช้ประโยชน์จากการเวลานี้ได้และผมเข้าใจว่าทุกเรื่องที่มีอยู่ในปัจจุบันแม้กระทั่งความร้อนที่มีอยู่ในปัจจุบันนี้ผมอยากจะบอก
ทุกคนที่ดูรายการนี้ด้วยนะครับพวกเรามาสู่อินเดียทั้งที่รู้อยู่แล้วนะครับว่าร้อนแต่ด้วยเจตจำนงกันแน่วแน่ที่เราพร้อมที่จะเผชิญความร้อนอย่างมีความหมายที่ดีงามไม่ใช่ไม่รู้นะครับเราคุยกันมาตลอดว่าเราจะต้องเผชิญความร้อนอย่างแสนสาหัสและทุกครั้งที่เราเจอความร้อนเราจะพูดกันเสมอว่านี้เป็นสิ่งที่ท้าทายพวกเราแล้วนะเราต้องมีจิตใจแจ่มใสเบิกบานในยามที่เราเผชิญกับความร้อนและนี่แหละครับคือสิ่งที่เรากำลังพิสูจน์ความหมายของพุทธธรรมหรือการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าการรู้ตามกับการรู้แจ้งในโพธิญาณหรือการรู้แจ้งในสิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงสอนรู้แจ้งกับชีวิตตัวเองมันต่างกันเหมือนกันยังไงมันคือสิ่งเดียวกันหรือเปล่ามันมีความหมายอะไรกับการตามรอยพระพุทธองค์จริงๆนะคะคือเวลาเราพูดถึงการตามรอยพระพุทธองค์เราเริ่มต้นจากการตามรอยเชิงกายภาพพระองค์ประสูติที่ไหนเราก็ไปมาแล้วพระองค์ตรัสรู้ที่ไหนเราก็มาถึงแล้วพระองค์ไปปฏิบัติธรรมที่ไหนเราก็จะไปพระองค์ปรินิพพานที่ไหนเราก็จะไปแต่สิ่งที่มากไปกว่านั้นคือเราตามรอยความหมายที่เป็นไปในพระทัยของพระองค์ว่าพระองค์มีความหมายอย่างไรในพระทัยของพระองค์เมื่อเราไปที่ลุมพินีเราคุ้นคิดถึงอาภิสวาจาเมื่อเรามาที่นี่เรามาคุ้นคิดถึงสัมมาสัมโพธิญาณที่พระองค์ทรงตรัสรู้แน่นอนเป็นเพียงแค่ความคิดครับแต่ความคิดนี้ถ้าเป็นไปโดยกุศลเนี่ยนะครับก็จะทำให้เราเกิดภาระเกิดศรัทธาและความศรัทธานั้นทำให้เราสามารถพิสูจน์ได้ผมเข้าใจว่าพระอุทานที่เปล่งในเช้าตรู่หลังคืนวันเพ็ญเมื่อพระองค์เกิดอาสวัคยายานและพระองค์ทำอะไรรู้ไหมครับพระองค์ตรัสทักทายมารด้วยภาษาที่พระอาจารย์พูดเมื่อกี้ว่าดูก่อนมารเรารู้จักท่านแล้วท่านจะไม่สามารถสร้างเรือนให้เราได้ต่อไปอีกแล้วยอดเรือนของท่านเราก็รื้อทิ้งกรอนสลักเรือนของท่านก็ไม่มีอีกแล้วมารในที่นี้คืออะไรครับคือตัณหาความอยากก็ความอยากเนี่ยครับทำให้สร้างเรือนขึ้นมาในความหมายของเราเพราะฉะนั้นตอนที่พระองค์ประทับอยู่ในที่รัตนคราชเจดีย์นะครับซึ่งเดี๋ยวเราคงได้ดูกันนะครับหนึ่งในสัตตมหาสถานพระองค์ทรงพิจารณาเรือนอันเป็นที่อยู่ที่อาศัยของพระองค์นั่นก็คือหมายความว่าที่เราพูดถึงเรือนนะครับคือสภาวะธรรมที่เราจะวางจิตของเราอยู่ในสภาวะธรรมนั้นและผมเข้าใจว่าตรงนี้นะครับในเรือนรัตนคราชเจดีย์หนึ่งในนั้นก็คือมหาสติปัฏฐานนะครับนั่นคือพระองค์ทรงเจริญอยู่เป็นนิจถึงความหมายของการที่ตามรู้สภาวะที่เป็นทางกายทางเวทนาทางความคิดและทางสิ่งที่อารมณ์ที่พระองค์สัมผัสรู้ผมก็จะว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ประหลาดมหัศจรรย์มากที่เราสามารถที่จะดำเนินตามพระองค์ได้และเมื่อเราดำเนินตามไปเราจะเกิดสภาวะที่ปีติอย่างล้นพ้นที่ช่างประเสริฐมหัศจรรย์เสลิดเกินที่เราจะเกิดมาพบพระพุทธองค์นี่คือรู้ตามเมื่อรู้ตามทุกองค์แล้วก็จะรู้แจ้งรู้แจ้งคือเข้าใจแล้วนี่คือการรู้แจ้งนะนี่รู้ชีวิตเลยก็รู้ชีวิตของตัวเองอ๋อชีวิตของคนมันต้องเป็นอย่างนี้แต่ทีนี้จะทำยังไงให้เรื่องของพระพุทธศาสนาเนี่ยค่ะเป็นเรื่องที่เข้าถึงตัวคนรุ่นปัจจุบันได้มากขึ้นอาจจะไม่ใช่ง่ายขึ้นนะคะได้มากขึ้นท่านมีมุมมองเรื่องนี้ยังไงคะอ๋อง่ายคือการรู้จักพระพุทธศาสนาคือการรู้จักตัวเองรู้จักตัวเองก่อนรู้ประการที่สองต้องรู้จักคนอื่นนี่คือพระพุทธศาสนาสอนให้รู้จักคนอื่นคือเมื่อรู้จักเรารู้จักเขาแล้วปัญหาจะไม่เกิดนิพพานหรืออาสวัคยายานคือการอยู่อย่างไม่มีปัญหาฉะนั้นถ้าหากว่ามองเข้าใจรู้ซึ้งถึงตนเองมองเข้าใจรู้ซึ้งถึงเพื่อนร่วมโลกนี้จะน่าอยู่นั่นคือพระพุทธศาสนาคุ้มครองให้ความร่มเย็นตั้งแต่วันที่พระองค์บรรลุสัมมาสัมโพธิญาณในที่นี่จนถึงณวินาทีนี้เลยอาจารย์ประมวลแล้วคะมีมุมมองเรื่องนี้ยังไงคะผมเข้าใจว่าสำหรับคนรุ่นใหม่เนี่ยครับก็เหมือนกับคนรุ่นโบราณเนี่ยครับแต่ปัญหาที่เราทำกันปัจจุบันก็คือเราทำให้สิ่งที่เป็นความหมายทางพระพุทธศาสนาจะไกลจากตัวเขาไปทุกคนครับทุกคนไม่ว่าจะอยู่ในเพศภาวะเช่นใดก็จะมีสิ่งที่เรียกว่าสภาวะทุกข์อยู่ในความสำนึกรู้ของเขาทำอย่างไรที่ให้ความทุกข์ที่ว่านี้นะครับไม่กลายเป็นมารแต่กลายเป็นความจริงอันประเสริฐผมเข้าใจว่าทันทีที่คนทุกคนต้องเป็นทุกข์เนี่ยนะครับนั่นคือโอกาสครับที่เขาจะสามารถเริ่มต้นความเป็นชาวพุทธที่ดีได้และตรงนี้อาจจะเป็นรายละเอียดอีกเยอะซึ่งเราอาจจะไม่สามารถกล่าวได้แต่อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วในพระพุทธศาสนาทุกคือโอกาสพระพุทธองค์นะครับจึงมาประกาศพระพุทธศาสนาให้กับมนุษย์เมื่อเราตอนที่พูดถึงพระพุทธองค์ที่ลุมพินีเราก็บอกว่าการเกิดเป็นมนุษย์นี้ช่างแสนประเสริฐเป็นเลิศเพราะเราจะมีโอกาสรู้แจ้งธรรมซึ่งเทวดาบนสวรรค์และสัตว์นรกไม่สามารถทำอย่างเราได้ครับคุณผู้ชมคะเรื่องราวของพระพุทธเจ้าที่ได้กลายเป็นแบบอย่างเป็นแนวทางให้กับคนรุ่นต่อๆมาถึง 2,600 ปีทำให้มองเห็นนะคะว่าชีวิตของคนธรรมดาคนหนึ่งที่เกิดมาสามารถที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ได้ค่ะสัปดาห์หน้า
เราจะยังคงเดินทางกันต่อนะคะ เราจะเดินทางไปทบทวนสิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงเผยแพร่ตลอด 45 พรรษาของการบำเพ็ญพุทธกิจค่ะคุณผู้ชมร่วมเดินทางกับเราต่อในสัปดาห์หน้าด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามและเดินทางร่วมกับเราสวัสดีค่ะเมื่อพระพุทธองค์ทรงตรัสรู้โพธิญาณที่เป็นความรู้อันประเสริฐที่ทำให้พระองค์เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยนะครับความเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะสมบูรณ์ก็ต่อเมื่อพระองค์สามารถเปิดเผยความรู้นี้ให้กับผู้อื่นได้รู้ตามได้และหน้าที่นี้นะครับพระโกณฑัญญะหรือฤาษีโกณฑัญญะได้ดวงตาเห็นธรรมเพราะความรู้อันประเสริฐที่เรียกว่าโพธิญาณนั้นไม่ได้เป็นความลับอีกต่อไปเปิดเผยให้ผู้อื่นรู้ได้และผมก็สามารถที่จะรู้ความหมายนั้นได้ด้วยถ้าเรามีความเพียรพยายามอย่างมั่นคงพอสูตรนี้ได้ชื่อว่าธรรมจักรปวัตตนสูตรเพราะมันมีความหมายว่าณที่นี้พระพุทธองค์ได้ทรงขับเคลื่อนจักรแห่งธรรมหรือกงล้อแห่งธรรมให้หมุนไปได้แล้วบริเวณนี้คือวัดแห่งแรกในพระพุทธศาสนาที่พระเจ้าพิมพิสารได้ถวายแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นที่ที่พระองค์ได้แสดงโอวาทปาติโมกข์สิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนณที่แห่งนี้เนี่ยค่ะผ่านไป 2,000 กว่าปีไม่ว่าความเปลี่ยนแปลงทางกายภาพของสถานที่นี้จะเปลี่ยนไปยังไงแต่คำสอนของพระพุทธองค์เนี่ยยังส่งมาถึงยังเป็นอากาลิโกเหมือนเดิมคือสามารถประพฤติปฏิบัติได้ทุกเวลาไม่จำกัดชนชั้นวรรณะเพศปฏิบัติได้หมดเลยนะไม่ได้เลือกอันนี้คือความเป็นอมตะซึ่งทุกที่ที่เราไปในพุทธสถานเนี่ยจะเห็นว่าความเป็นพระธรรมคำสอนที่พระพุทธเจ้าบอกว่าผู้ใดเห็นธรรมชื่อว่าเห็นเราตถาคตนั่นนะว่าเราสามารถเข้าใจและปฏิบัติได้ก็คือเราอยู่กับพระพุทธเจ้านั่นแหละพระพุทธเจ้ามาถึงเราในปัจจุบันนี้ไม่ใช่ด้วยเรื่องของพระวรกายของพระองค์แต่ด้วยความหมายแห่งความรู้ที่มีอยู่ในจิตใจพระทัยของพระองค์และสืบทอดมาถึงเราพวกเราทุกคนที่มาอยู่ที่นี่ก็เช่นเดียวกันครับถ้าเราตระหนักความหมายที่สำคัญของความมีชีวิตอยู่ในความหมายนี้ได้เราจะสามารถทำให้เกิดความหมายของชีวิตที่ไม่ใช่เป็นเพียงอยู่ในแค่กรอบของร่างกายของเราที่กำลังชำรุดทรุดโทรมผมก็จะความหมายที่สำคัญที่สุดก็คือเราต้องทำให้เกิดความรู้สึกได้ว่าคุณค่าของการมีชีวิตอยู่ที่จิตของเราได้แจ่มใสเบิกบานในขณะที่เรามีชีวิตอยู่และความแจ่มใสเบิกบานนั้นคือความหมายที่สำคัญยิ่งของมนุษย์ทุกๆคนครับ